งัดใช่ไหมงัดไม่เป็นไรดันประตูไปเอาชี้จุดที่ตัดชี้ทั้งสองเลยทั้งสองมองมาตอนนี้เป็นไงต่อเรามีหน้าที่ช่วยอะไรขึ้นมานี่เราก็ตัดอีกนิดนึงพี่ตู้นมแบบที่กุญแจจะมีกุญแจล็อกจริงๆมี3ที่เอาไว้ข้างบนจะเลื่อนไปตรงไหนต่อเป็นไงต่อแค่กลับเลยเรียบร้อยต่ออันนี้มีตู้อยู่4 ตู้นะพี่เนาะ2ครับตู้ใหญ่กับตู้ใหญ่ตู้เล็ก2 ตู้ครับตู้ใหญ่ตู้เล็กครับสบายทุกกับเลื่อนครับเฉพาะตอนนี้ในบุรีรัมย์นี่ประมาณเกือบหลายที่อยู่6-7 ที่อยู่9ครับครับผมนักตัวนี้โอ้ยมีตัวน้อยนั่นอีกเอาตัวน้อยแยกมาแยกวะต้องน้อยก็แยก3หน่อยวะเรียงเป็นแถวตัวใหญ่แยกไปนู้นตัวน้อยเรียงมานี่ตัวใหญ่2 คนเนี่ยนะไหนดูเข้าอ่ะตัวใหญ่มันมีวูดน้องทำท่าที่เทกันเลยหน้าแดงแรงไม่ออกเลยแดงนี่เลยเอา10 เซนนี้เต็มที่เดี๋ยวเอา10 เซนไปทางไหนอ่ะเดี๋ยวทำไมเดี๋ยวไปทางไหนน่ะทำไม